สวัสดีครับผมชื่อปอนะครับเมื่อก่อนผมทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดทางภาคอีสานผมเคยมีแฟนคนหนึ่งครับซึ่งเราสองคนทำงานคนละที่กันนกแฟนของผมเธอทำงานเป็นเซลล์ขายรถของศูนย์รถแห่งหนึ่งในตัวเมืองและแฟนของผมเองก็ไม่ได้สวยอะไรมากแต่เธอเป็นคนที่จริงใจจนทำให้ผมตกหลุมรักเธอในที่สุดก่อนที่พวกเราจะรู้จักกันตัวผมเองก็ถือว่าเป็นคนที่มีนิสัยเพลย์บอยคนหนึ่งเลยครับกินเที่ยวสารพัดเงินเก็บก็แทบจะไม่มีจนกระทั่งผมได้มีโอกาสเป็นตัวแทนติดต่องานกับบริษัทที่นกทำงานอยู่ซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมเลยครับแรกๆผมก็แอบหยอดแบบทีเล่นทีจริงแต่เธอไม่เล่นด้วยหลังจากนั้นที่ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อจีบนกอย่างจริงจังเธอเองก็คงใจอ่อนจนตกลงเป็นแฟนกับผมในที่สุดพวกเราคบหากันได้ไม่นานราวๆ3 เดือนก่อนจะตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันด้วยความที่อายุของเราสองคนไม่ห่างกันมากนักชีวิตประจำวันของเราทั้งคู่จึงเหมือนกันครับตอนเช้าแยกกันไปทำงานพอตกเย็นก็จะกลับมากินข้าวด้วยกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราอยู่กินกันมาเรื่อยๆก็ได้มีคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างประปรายซึ่งผมเองไม่ได้ติดอะไรเพราะคิดว่าจะไปสู่ขอนกตามประเพณีอยู่แล้วชีวิตของพวกเราดูกำลังจะไปได้สวยจนกระทั่งมามีเรื่องเกิดขึ้นเสียก่อนมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดที่ทำให้ทั้งผมและนกทะเลาะกันไม่เว้นวันซึ่งต้นเหตุมาจากผมไปงานเลี้ยงที่บริษัทแล้วกลับห้องดึกดื่นนกเลยเช็คโทรศัพท์ของผมแล้วเห็นข้อความที่ผมคุยกับลูกค้าผู้หญิงเธอไม่พอใจมากที่ลูกค้าส่งข้อความมาบอกฝันดีกับผมและผมเองก็พยายามอธิบายกับเธอไปแล้วแต่ไม่ได้ผลนกเริ่มตั้งแง่ไม่ดีกับผมด้วยเพราะอดีตที่ผมเองเป็นคนเจ้าชู้หลังจากวันนั้นเธอก็เปลี่ยนเป็นคนที่ชอบจับผิดคิดมากและตึงเครียดตลอดเวลาช่วงนั้นผมเองก็ทำงานเยอะขึ้นจนมีเวลาให้เธอน้อยลงด้วยผมจำได้ดีว่าวันนั้นผมเหนื่อยมากนกก็เอาแต่ร้องไห้แล้วถามผมไปไหนมาทำไมกลับดึกตลอดแอบไปมีคนอื่นใช่ไหมผมไม่ได้ตอบคำถามออกไปเพราะรู้สึกเหนื่อยจากการทำงานจนกระทั่งเธอมาดึงแขนผมแล้วเริ่มเอากำปั้นมาทุบตามตัวของผมมันไม่ได้รุนแรงมากหรอกครับแต่เวลานั้นก็ทำให้ผมหงุดหงิดได้ไม่น้อยผมเลยเผลอผลักเธอจนล้มหลังจากเหตุการณ์นั้นความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ยิ่งแย่ลงและทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆทุกครั้งประมาณ 2-3 วันถัดมาหลังจากเหตุการณ์ที่ผมผลักเธอที่บริษัทของผมก็มีงานเลี้ยงฉลองกันอีกครั้งผมเองก็ต้องอยู่ร่วมงานจนทำให้กลับห้องดึกเมื่อผมกลับมาถึงห้องเธอก็โวยวายใส่ผมยกใหญ่ทำไมโทรหาไม่รับสายโทรไปตั้งหลายครั้งแล้วทำไมไปกินเหล้าถึงไม่ยอมบอกผมพยายามอธิบายถึงงานเลี้ยงที่บริษัทแต่เธอก็ไม่เชื่อจนกระทั่งเราสองคนทะเลาะกันรุนแรงขึ้นตัวผมเองจึงเริ่มทนไม่ไหวเพราะนกงี่เง่าเกินไปแถมยังขว้างปาทำลายข้าวของในห้องซึ่งตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้วห้องข้างๆก็ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นผมพยายามดึงเธอมาสงบสติอารมณ์แต่เธอกลับอาละวาดจนหัวผมแตกผมยอมรับเลยครับว่าเหลืออดจริงๆในตอนนั้นสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจขอเลิกกับเธอไปหลังจากวันนั้นนกก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ด้วยกันผมเองก็ไม่ได้รั้งเธอเอาไว้เพราะทนเธอไม่ไหวแล้วจริงๆแต่ถึงจะเลิกกันไปนกก็ยังพยายามโทรหาผมอยู่ตลอดเธอมักจะพูดว่าผมขอเลิกกับเธอได้ยังไงไม่รักไม่ห่วงเธอแล้วเหรอ
หรือว่าผมมีคนใหม่แล้วจริงๆผมวางสายใส่และไม่ยอมพูดอะไรกับเธออีกแม้เธอจะพยายามโทรหาหลายครั้งแต่ผมก็จะกดวางสายตลอดเช้าวันถัดมานกมาหาผมที่ห้องเธอยืนเคาะประตูอยู่นานจนผมเริ่มรำคาญเลยเดินออกไปพบเธอนกกลับมาครั้งนี้เพื่อมาเก็บของออกจากห้องของผมและบอกกับผมว่าเธอจะกลับไปอยู่กับแม่ที่บ้านตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยปล่อยให้เธอเก็บของของเธอออกไปจากห้องส่วนผมก็นั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาจังหวะนั้นผมไม่คิดจะรั้งนกไว้เลยครับต่างคนต่างก็ไม่สนใจกันจนกระทั่งเสียงแชทในโทรศัพท์ของผมดังขึ้นนกหันมามองและจ้องผมด้วยแววตาสั่นๆพอเธอเก็บของเสร็จเธอก็รีบเดินเอาของไปใส่ไว้ที่หลังรถก่อนจะเดินกลับขึ้นมาอีกครั้งซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังตอบคนในแชทจึงไม่ได้สนใจนกแต่อยู่ๆนกก็หันมาพูดแขวะผมคุยกับอีนั่นอยู่ละสิรู้ไหมปอแกมันคนเฮงซวยผู้ชายแบบแกฉันอยู่ด้วยไปได้ยังไงก็ไม่รู้นกพูดจบก็เดินออกจากห้องไปจังหวะนั้นผมจำได้ว่าตัวเองเผลอพูดตอบโต้กลับไปหลายประโยคทั้งหยาบคายและไม่ให้เกียรติคนที่อยู่ตรงหน้าเราสองคนทะเลาะกันอีกครั้งและครั้งนี้เธอคงเก็บกดมากถึงได้วิ่งเข้ามาทำร้ายผมเองก็ต้องป้องกันตัวเพราะเวลาที่นกโกรธมากๆข้าวของอะไรที่คว้าได้เธอก็มักจะหยิบขึ้นมาขว้างและใช้เป็นอาวุธผมรู้ทันจึงรีบวิ่งเข้าไปจับแขนของเธอเอาไว้นกใช้จังหวะที่ผมเผลอกัดเข้าที่มือของผมที่กำลังบีบแขนของเธออยู่เธอกัดแรงมากจนผมต้องปล่อยมือออกเธอด่าผมส่งท้ายก่อนจะปาของบางอย่างมาใส่หัวผมที่ยังมีผ้าก๊อซปิดแผลอยู่จนผมถึงกับมึนหัวผมลองเอามือแตะที่ผ้าก๊อซดูก็รู้ได้ว่าแผลเปิดเพราะเลือดกำลังเริ่มไหลแล้วก็มีเสียงปิดประตูแรงๆจากนั้นนกก็หายไปครับผมไม่ได้แจ้งความหรือเอาเรื่องอะไรต่อเพราะอยากให้เราจบกันแค่ตรงนี้มากกว่าผมใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีเธอมาประมาณ 2-3 วันแรกๆผมก็รู้สึกดีนะครับที่ไม่มีใครมาคอยโวยวายใส่แต่นานวันเข้าผมเองก็รู้สึกคิดถึงเธอเหมือนกันผมเลยตัดสินใจโทรหานกแต่เธอไม่รับสายแม้จะโทรซ้ำหลายครั้งผมพยายามโทรหาเธออยู่เรื่อยๆจนกระทั่งคราวนี้ปลายสายมีการกดรับผมดีใจมากและพยายามพูดกับเธอดีๆตอนนั้นผมพูดไปหลายประโยคมากครับแต่ปลายสายกลับไม่พูดอะไรเลยผมคิดว่าเธอคงกำลังโกรธผมอยู่เลยพยายามคุยกับเธอต่ออีกสบายดีไหมเป็นอะไรหรือเปล่าผมคิดถึงคุณนะและปลายสายก็ยังไม่มีการตอบกลับไปหาได้ไหมผมอยากขอโทษผมอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เธอก็ยังคงเงียบและตัดสายไปวันนั้นทั้งวันผมก็ยังพยายามโทรหาเธอต่อไปซึ่งเธอก็ไม่รับสายผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับเพราะคิดถึงเธออยากให้เธอกลับมาอยากให้เธอโทรมาหาแต่ไม่นานตอนกลางดึกคืนนั้นสายโทรศัพท์จากนกก็โทรเข้ามาหาผมจริงๆผมดีใจมากจึงรีบกดรับสายแต่ปลายสายก็ยังคงเงียบเหมือนเดิมถึงจะพยายามตั้งใจฟังเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาแล้วอยู่ๆสายก็ตัดไปผมเลยรีบโทรกลับไปอีกครั้งแต่คราวนี้กลับมีเสียงตอบกลับมาขออภัยค่ะหมายเลขที่ท่านเรียก
ไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้กรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณผมจึงพยายามโทรอีก 3-4 ครั้งจนแน่ใจว่าปลายสายไม่ต้องการจะคุยและปิดเครื่องไปแล้วผมตัดสินใจในตอนนั้นว่ายังไงคืนนี้ผมจะต้องไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์ให้ได้เพราะอยากพบอยากคุยเพื่อเราจะได้ปรับความเข้าใจให้ตรงกันและผมเองก็หวังเอาไว้ลึกๆว่าเราจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งแล้วสุดท้ายก็แต่งงานสร้างครอบครัวตามแบบที่เราสองคนเคยคุยกันไว้ในขณะที่ผมกำลังจะไปขึ้นรถพี่สาวของนกก็โทรเข้ามาผมรีบรับสายเพราะคิดว่านกน่าจะอยู่กับพี่จ้าและผมก็ได้ยินเสียงพี่จ้าถอนหายใจก่อนจะเรียกชื่อผมปอเสียงของพี่จ้าฟังดูสั่นเครือเหมือนกับคนกำลังร้องไห้ครับมีอะไรเหรอครับพี่จ้าปอไม่ได้อยู่กับนกเหรอเปล่าครับนกนกอยู่ไหนครับพี่นกเป็นอะไรหรือเปล่าครับปอพี่ก็เพิ่งรู้ว่านกมันตายแล้วหลายวันก่อนมันยังโทรหาพี่อยู่เลยบอกว่าจะกลับบ้านแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านอีกเลยมันหายไป2 วันแล้วนี่พี่ก็เพิ่งแจ้งตำรวจไปเมื่อวานแต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเจอนกเป็นศพถูกฆ่าปาดคอทิ้งไว้ข้างทางแล้วรถของมันก็โดนขโมยไปด้วยผมฟังจบแล้วก็แทบล้มทั้งยืนมันรู้สึกจุกในอกน้ำตามันไหลออกมาเองผมโกรธตัวเองที่ไม่มีความรับผิดชอบขนาดนี้ตอนนั้นผมหน้ามืดตามัวทั้งโกรธและเสียใจรีบออกไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปบ้านของนกแต่เมื่อมาถึงที่รถผมก็หากุญแจไม่เจอครับเลยต้องวนกลับขึ้นมาบนห้องอีกครั้งแล้วอยู่ๆเสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้นผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นเบอร์ของนกที่กำลังโทรหาผมความรู้สึกผมในตอนนั้นกลับเปลี่ยนเป็นความกลัวขึ้นมาแทนเพราะพี่สาวของนกเพิ่งจะบอกกับผมว่านกนั้นได้ตายไปแล้วแม้ทีแรกผมจะคิดว่าเป็นการล้อกันเล่นแต่เรื่องแบบนี้ก็ไม่น่าจะเอามาล้อเล่นได้ถึงจะกลัวแต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจกดรับสายของนกมือของผมสั่นไปหมดและพยายามพูดกับอีกฝ่ายนกอยู่ไหนผมอยากเจอบอกผมสิว่านี่แค่ล้อกันเล่นผมหยุดนิ่งเพื่อฟังปลายสายตอบกลับมาแต่แล้วปลายสายก็วางไปผมจึงรีบโทรกลับไปทันทีเลยครับแล้วเอาโทรศัพท์แนบหูเอาไว้แต่ไม่นานผมก็เริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงโทรศัพท์กำลังดังอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้องของผมทีแรกผมเองก็ไม่แน่ใจและคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วหรือไม่ก็คิดไปเองจนเมื่อผมเดินไปตามเสียงนั้นที่น่าจะดังมาจากทางห้องนอนของผมเมื่อผมเปิดประตูเข้าไปในห้องก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังกังวานชัดขึ้นผมพยายามหาต้นเสียงในห้องนั้นอย่างช้าๆจนได้พบว่ามันหล่นอยู่ใต้เตียงของผมนั่นเองผมเอื้อมมือเข้าไปหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นโทรศัพท์ของนกในสภาพที่หน้าจอแตกร้าวขนที่แขนของผมลุกสู้เลยครับเนื้อตัวรู้สึกเย็นๆและคิดว่าถ้าหากนกได้ตายไปแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนโทรหาผมอยู่ทุกวัน